อยากได้ทุนเรียนวิศวะ SIIT ต้องทำยังไงบ้างนะ January สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง January Diary นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องทุนของคณะ SIIT ที่เราเคยได้แล้วก็เคยไปเรียนนั่นเองค่ะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราซิ่วมาจากคณะ SIIT หรือว่าเป็นวิศวะนานาชาติของมอธรรมศาสตร์บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่วิศวะนานาชาติของมอธรรมศาสตร์มันเป็นแค่แบบคณะที่ตั้งอยู่ในมออะไรเงี้ยซึ่งเอาเป็นว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าเราจะเรียกว่าวิศวะนานาชาติละกันเพราะว่าในมอธรรมศาสตร์เนี่ยก็มี3วิศวะเป็นวิศวะภาคปกติวิศวะอินเตอร์นะคะแล้วก็มี SIIT ของเรา SIIT เนี่ยมันมีชื่อเต็มว่าตื่นตารางอย่างนี้นะคะเห็นไหมมีคำว่านานาชาติด้วยทุกคนเพราะงั้นเราจะขอเรียกว่าวิศวะนานาชาติของมอทอแล้วกันเนาะก็คือเราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะว่าเราซิ่วมาจากวิศวะ SIIT ใครยังไม่ดูก็สามารถจิ้มไปดูได้นะคะวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันเรื่องทุนตรงนี้นี่แหละค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทาง SI เขาก็เปิดรับสมัครนักเรียนไปสอบชิงทุนอันนี้อยู่เหมือนกันเผื่อว่าใครสนใจก็จะได้แบบมารับฟังข้อมูลตรงนี้เพื่อช่วยในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะข้อมูลที่เราจะพูดต่อไปนี้นะคะเป็นข้อมูลในส่วนของปีของเราคนเดียวนะคะของเราเท่านั้นเพราะงั้นปีนี้ข้อมูลอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างหรือว่าแบบไม่ตรงกับที่เราพูดบ้างเพราะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูรายละเอียดเต็มๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ประกาศรับสมัครไว้ให้ข้างล่างนะคะไปดูกันเลยค่ะการสอบรอบนี้นะคะเขาเรียกว่ารอบ Inter Portfolio 1นะคะก็คือเป็นการสอบชิงทุนนั่นแหละถ้าเกิดเราเข้าไปสอบเนี่ยเราจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่5อย่างด้วยกันค่ะมี5สิ่งที่เราจะได้กลับมาจากการสอบชิงทุนครั้งนี้นะคะทุนแรกเนี่ยก็คือทุนเต็มจำนวนแบบมีเงินให้มันอาจจะเปลี่ยนชื่อไปหรือว่าอะไรไปก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเราจะขอเรียกในแบบที่เราเข้าใจแล้วกันเนาะทุนนี้นะคะเป็นทุนที่เขาจะให้ค่าเทอมเราแบบเต็มจำนวนเลยทุกคนคือค่าหน่วยกิตเท่าไหร่ให้เต็มเลยนะคะรวมถึงแต่ละเทอมแต่ละเดือนอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมีการให้เงินเราเพิ่มด้วยคือเหมือนแบบเป็นค่าจ้างให้เรามาเรียนอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือทุนแรกทุนที่2เนี่ยคือทุนเต็มจำนวนก็คือเป็นให้แค่ค่าเทอมไม่ได้มีการให้เงินส่วนอื่นเพิ่มเติมคือเหมือนกับแค่เรียนฟรี 100% นั่นเองและทุนที่3นะคะคือทุน half ค่ะทุกคนทุน half เนี่ยจะเป็นทุนครึ่งหนึ่งก็คือเป็นทุน 50% นั่นหมายถึงทางคณะจะช่วยเราจ่ายค่าเทอม 50% อีกครึ่งหนึ่งก็คือเราจ่ายเองซึ่งทุนนี้นะคะเป็นทุนที่เราได้เองเฮ้เป็นนักเรียนทุน half นะคะทุนที่4นะคะจะเป็นทุน quarter ทุน quarter เนี่ยก็คือทางมหาลัยจะช่วยเราจ่ายค่าเทอม 25% ค่ะทุกคนเราจ่ายเองอีก 75% เนาะและสุดท้ายเนี่ยก็คือไม่ได้ทุนนะคะแต่ว่าได้สิทธิ์รับเข้าศึกษาต่อคือเหมือนกับว่าเรามาสอบรอบนี้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราได้ไอสิทธิ์ที่5เนี้ยเราไม่ต้องมาสอบใหม่แล้วไม่ต้องมาแข่งกับคนอื่นอีกแล้วก็คือสามารถใช้สิทธิ์เนี้ยในการเข้าคณะ SIIT นี้ได้เลยนี่คือ5สิ่งที่เราจะได้ในการเข้ามาสอบรอบ Inter Portfolio ตรงนี้นะคะนี่คือ5ออปชันที่เรามีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้รับมันนั่นเองค่ะทุกคนการได้ทุนเนี่ยก็คือจะมีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมากมายทุกคนก็สามารถหาอ่านได้เองจากในเว็บมหาลัยหรือว่าตอนก่อนจะเซ็นสัญญาเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาทุนมาให้อะไรเงี้ยก็อ่านให้ละเอียดเนาะแต่ว่าสิ่งที่เรานึกออกแล้วก็รู้สึกว่ามันสำคัญกับทุนเนี้ยนั่นก็คือ 1. ถ้าเรียนไม่จบหรือว่าเกรดไม่ได้ตามที่เขาต้องการเราจะหลุดทุนนะคะทุกคนเพราะงั้นทุกคนจะต้องคีปเกรดตัวเองไว้ให้ได้คือเหมือนกับว่าห้ามเกรดตกไปกว่าที่เขาต้องการห้ามติดฟิลแบบติดรอติดมผอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนในระดับหนึ่งซึ่งถ้าเกิดหลุดทุนขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าชดใช้ทุนเขาคืนเป็น2เท่าของที่เขาให้เรามาเหมือนกับตอนที่เราลาออกก่อนกำหนดเรียนจบ4ปีใช่ไหมเราก็ต้องจ่ายค่าชดใช้ทุนเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งจ่าย2เท่านะคะยิ่งได้ทุนเยอะเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งจ่ายค่าชดใช้ทุนมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองข้อ2ที่ทุกคนควรรู้ก็คือการได้ทุนเนี้ยเราจะต้องทำกิจกรรมเหมือนกับเก็บชั่วโมงจิตอาสาเก็บชั่วโมงทำกิจกรรมให้กับคณะด้วยซึ่งแต่ละทุนก็จะมีชั่วโมงที่ต้องเก็บแตกต่างกันนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทางมหาลัยเขาก็จะมีกิจกรรมมาให้โอ้โหบ่อยมากเลยจะประกาศอยู่ใน Facebook ของคณะนะคะว่าแบบตอนนี้ต้องการนักศึกษามาช่วยงานที่นี่กี่คนได้ชั่วโมงเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็สามารถตามเก็บได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอันนี้คือ2ข้อที่ทุกคนควรรู้แล้วกันเนาะก่อนที่จะแบบได้รับทุนนี้โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการสอบเข้าเนี่ยข้อสอบของคณะเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะ
สำหรับข้อสอบในการสอบชิงทุน SIIT นะคะมีอยู่3พาร์ทด้วยกันกับทุกคนก็คือ3วิชานั่นแหละนั่นก็คือคณิตศาสตร์ฟิสิกส์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะทุกคนซึ่งการที่เราจะได้สอบวิชาอะไรบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสาขาหรือว่าคณะที่เราอยากจะเรียนทาง SIIT เนี่ยเขาก็เปิดรับสมัครหลายสาขาหลายคณะมากเลยค่ะซึ่งแบ่งเป็น2ประเภทก็คือขออนุญาตอ่านนะคะ จำไม่ได้เหมือนกันได้ปริญญาสาขาวิศวะกับได้ปริญญาสาขาวิทยาศาสตร์สองนี้จะแยกกันนะคะไม่เหมือนกันเนาะพวกสาขาวิศวะเนี่ยก็คือจะเรียนวิศวะต่างๆแบบวิศวะเคมีวิศวะเครื่องกลวิศวะโยธาวิศวะไฟฟ้าอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพวกที่เป็นได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก็จะเป็นพวกการจัดการหรือว่าวิชาเทคโนโลยีอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถามตัวเองว่าเราอยากเรียนวิศวะหรือว่าอยากเรียนเรื่องของแบบการ manage อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเลือกวิศวะเนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยมาเองค่ะทุกคนว่าถ้าเกิดเป็นพวกวิศวะเคมีเครื่องกลโยธาไฟฟ้าแล้วก็อุตสาหการเนี่ย5อันเนี้ยคือจะเป็นแบบวิศวะเลยใช่ไหมเพราะงั้น5สาขาที่พูดไปตะเกียก็คือต้องสอบทั้งหมด3วิชาเลยก็คือฟิสิกส์คณิตแล้วก็อังกฤษแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ปริญญาที่เป็นวิศวะแต่ว่าไม่อยากสอบฟิสิกส์ล่ะมีช้อยส์ทุกคนก็คือเราสามารถที่จะไม่สอบฟิสิกส์ได้นะคะใครที่ไม่แม่นฟิสิกส์ไม่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์เนี่ยก็สามารถเลือกเป็นสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์หรือว่าวิศวกรรมดิจิทัล2วิชานี้จะสอบแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์เท่านั้นเองไม่ต้องสอบฟิสิกส์ก็ลองดูนะว่าตัวเองถนัดแบบไหนก็เลือกสอบตามนั้นเลยหรือว่าแบบสนใจสาขาวิชาไหนอยู่นะคะด้วยความที่เราเลือกสาขาวิศวกรรมเคมีไปนะคะเราก็เลยต้องสอบทั้ง3วิชาเลยก็เลยจะมารีวิวให้ฟังว่า3วิชาเนี้ยเป็นยังไงบ้างวิชาแรกเนี่ยคือวิชาฟิสิกส์ใช่ไหมสำหรับฟิสิกส์นะคะเรามองว่ามันเป็นฟิสิกส์ที่แบบฟิสิกส์พื้นฐานเลยคือมันไม่ได้ลงลึกมากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทำไม่ได้คือการไม่รู้คำศัพท์อันเนี้ยสำคัญมากคือถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่รู้คำศัพท์ไม่รู้ว่าโจทย์เขาต้องการอะไรไม่รู้เขาจะสื่ออะไรเงี้ยเพราะงั้นสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือไปฝึกหาโจทย์มาทำเยอะๆเพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดเขาพูดถึงเรื่องประมาณเนี้ยมันคือเรื่องไหนบทไหนส่วนข้อ2ที่ทำให้เราทำไม่ได้นะคะมีแค่2ข้อแหละข้อ2เนี่ยก็คือจำสูตรไม่ได้คือจริงข้อสอบ SI คือเหมือนมันจะไม่ได้ลงลึกมากไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ว่าเราต้องเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์เขาจะสื่อถึงอะไรแล้วก็เจอโจทย์แบบนี้เราควรหยิบสูตรไหนมาใช้ถ้าเราจำสูตรได้แล้วเราก็อ่านโจทย์ออกทำได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้แบบซับซ้อนไม่ได้แบบหลายสเต็ปอะไรขนาดนั้นวิชาที่2คือวิชาคณิตศาสตร์ถ้ามันจะทำไม่ได้ก็คือเหมือนเราจำไม่ได้เองหรือว่าเราไม่เข้าใจสิ่งที่โจทย์ต้องการจะสื่อมากกว่าข้อสอบคณิตศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วก็ไม่ได้มีครบทุกบทเหมือนที่เราเรียนคณิตศาสตร์ม.ปลายเนาะตอนไปสอบคือเหมือนเรายังแทบไม่ได้เรียนของม.6 เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็ผ่านมาได้แต่คณิตศาสตร์เนี้ยเรามองว่ามันไม่ค่อยมีโจทย์ที่เป็นแบบเป็นโจทย์ยาวๆโจทย์เรียงความเนาะส่วนมากคือจะเป็นแบบสมการมาให้แก้อะไรอย่างนี้มากกว่ามีแบบการแก้สมการทั่วไปแล้วก็มีพวกแคลคูลัสมีค่อนข้างเยอะนะคะตอนนั้นเราจำได้ว่าเรายังไม่ได้เรียนแคลคูลัสที่โรงเรียนเลยมั้งหรืออะไรสักอย่างนึงก็เลยแบบเรื่องแคลคูลัสนิดนึงแต่ว่ามีแล้วก็ไม่ได้มีเป็นโจทย์ด้วยนะมีเป็นแบบสมการมาให้ทำอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องใช้สกิลภาษาอังกฤษมากแต่ว่าโจทย์ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ดีนะคะทุกคนและสุดท้ายก็คือวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็เน้น grammar reading มีไม่กี่พาร์ท convert ไม่กี่พาร์ทส่วนมากจะเป็นพวก grammar แล้วก็ที่เราไปสอบออกเยอะมากๆเลยแบบเยอะมากๆเลยคือ in on at ใช่ in on at ออกเยอะมากคือมันจะเป็นแค่แบบมีประโยคให้ประโยคนึงแล้วก็ถามว่าตรงเนี้ยควรใส่ in on หรือ atควรใส่ are and หรือ the อะไรเงี้ยแล้วก็พวก tense ต่างๆอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันส่วน part reading part convert นะคะ reading ก็ไม่ได้ยาวแบบเป็นพืชเป็นหน้ากระดาษอะไรเงี้ยก็เป็นแบบ paragraph ให้เราอ่านแล้วก็จับใจความแค่นั้นเองจาก3วิชาที่เราพูดมาเนี่ยเรามองว่าถ้าจะฝึกฝึกได้ไม่ได้ฝึกหนักเท่าการสอบแบบ TCAS ด้วยซ้ำนะคะทุกคนเพราะงั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองสนใจวิศวะนานาชาติสนใจภาษาอังกฤษอยากเรียนวิศวะเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วว่าทุนเนี้ยมันเหมาะมากแล้วก็รู้สึกว่าได้มาไม่ยากไม่ต้องแบบแย่งชิงขนาดนั้นเพราะว่าจำนวนทุนที่เขาให้เยอะเหมือนกันนะคือไม่ใช่แบบให้แค่ทุน2ทุนอะไรเงี้ยให้เยอะเหมือนกันเพราะงั้นโอกาสที่จะติดมันเยอะมากๆเลยวิธีการเตรียมตัวของอันเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากการเตรียมตัวสอบเข้า TCAS มากๆเพราะงั้นรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้โจทย์ของการสอบ9สามัญโจทย์สอบแพทอะไรเงี้ยเตรียมตัวเพื่อมาทำอันเนี้ยเรามองว่าอันนั้นมันอาจจะลึกไปแล้วก็ไม่ได้คล้ายกับข้อสอบของ SI ค่ะทุกคนถ้าเกิดสมมติเราจะสอบเนี่ยเราเตรียมอันนี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีความรู้อันนั้นอยู่แล้วมาทำอันเนี้ยมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเกิดเรามีสกิลภาษาอังกฤษในการแปลโจทย์ให้ได้ด้วยนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนสอบติดแล้วมีชื่อประกาศเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ทุกคนจะต้องไปทำการสัมภาษณ์ด้วยนะคะมีการสัมภาษณ์หลังจากสอบติดด้วยรวมถึงก็ต้องมีการเตรียมพอร์ตโฟลิโอของเราไปให้เขาด้วยแต่ว่าการสัมภาษณ์เนี่ยเราว่าโอกาสที่จะไม่ติดมีน้อยมากๆถ้าเกิดเราทำข้อสอบติดเราว่าสัมภาษณ์ยังไงก็ติดซึ่งสัมภาษณ์นะคะเป็นการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษกับทิเชอร์นะคะกับชาวต่างชาติเราตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าจริงๆพอเข้าไปแล้วเหมือนไปนั่งคุยเล่นกับเขามากกว่าคือไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นมันไม่ได้ซีเรียสทุกคนทุกอย่างมันแบบโอ้แฮปปี้เฟรนลี่กับเราไปหมดใช่ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะแค่แบบคุยกับเขาดูเรื่องเล่าให้เขาฟังว่าแบบเราเป็นใครมาจากไหนทำอะไรแล้วเขาถามอะไรแล้วก็ตอบให้ตรงคำถามก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะด้วยความที่เรื่องราวมันผ่านมานานมากแล้วทุกคนแบบเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยบางข้อมูลมันอาจจะตกหล่นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะเราเล่าเท่าที่เราจำความได้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสอบติดคณะที่ตัวเองหวังไว้นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย